นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่าACS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งการ reaction นะผมวันนี้อยู่กับพี่แฮมนะครับกับการ reaction ซีรีส์เรื่องใหม่นะครับผมกับซีรีส์เรื่อง Midnight Museum นะครับผมหรือพิพิธภัณฑ์รัตติการนะครับผมก็ตอนนี้เราอยู่กับ EP ที่1นะครับผมเรื่องราวกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับผมความพิศวงสนเท่ของพิพิธภัณฑ์รัตติการนี้นะครับผมที่มีเจ้าของก็คือคุณต่อธนภพของเรานะครับผมเดี๋ยวเราลองไปดูกันว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงแล้วไอเขต16ของเขาโซน16ของเขาเนี่ยที่มีของอาถรรพ์มากมายเนี่ยเป็นแบบรู้สึกจะ9อย่างมั้งหรือ10อย่างเนี่ยที่อยู่ในห้องนั้นเนี่ยเมื่อของอยู่ในห้องนั้นเมื่อเชื่อมความรู้สึกกับตัวของน้องกันแล้วเนี่ยเรื่องราวมันจะเป็นยังไงต่อไปแล้วมันต้องออกไปตามหาของกลับมาอยู่ในพิพิธภัณฑ์เหมือนเดิมอะไรแบบนี้นะฮะเรื่องอาถรรพ์ต่างๆความแฟนตาซีต่างๆที่จะเกิดขึ้นมานะฮะน่าสนใจมากๆรอมาดูด้วยกันไปพร้อมกันแล้วกันนะครับผมกับเรื่องนี้ Midnight Museum ครับพิพิธภัณฑ์รัตติการครับผม EP ที่1นะครับผมก็ก่อนอื่นนะครับผมขอขอบคุณก่อนนะครับทาง GMTV นะครับผมแล้วก็ทางวิวประเทศไทยที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับผมก็ทุกคนสามารถไปดูย้อนหลังกันได้นะครับผมทางวิวประเทศไทยนะครับผมเวลา4 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับผมแฟนต่างชาติแฟนอินเตอร์สามารถดูได้ทาง YouTube Channel นะครับผมส่วนถ้าใครอยากดูสดนะครับผมสามารถดูได้ทุกวันจันทร์อังคารนะครับผมเวลา2 ทุ่มครึ่งทางช่อง GM25 นะครับโอเคครับเดี๋ยวไปติดตามกันเลยครับผมกับ Midnight Museum ครับผมพิพิธภัณฑ์รัตติการครับผมไปดูกันเลยครับระหว่างคาถากับโดมเรื่องราวจะเป็นยังไงไปเลยยังไม่ถึงเวลาเปิดให้บริการนะครับที่นี่ใช่พิพิธภัณฑ์ที่เก็บของอาถรรพ์ใช่ไหมช่วยฉันด้วยคือพี่บีดเนี่ยมันพี่เบกใช่ครับมาถูกที่แล้วที่นี่คือสถานที่ที่เก็บของอาถรรพ์จากทั่วทุกมุมโลกสิ่งของที่มีเรื่องเล่าตำนานความรู้สึก ข
ขอต้อนรับเข้าสู่พิพิธภัณฑ์รัตติการพี่เบ้อีกแล้วเฮ้ยเดี๋ยวนะเอาไปเลยเดี๋ยวEP 1เราจะดูอินโทรกันก่อนนะครับผมจะรู้จักตัวละครเหมือนกันต่อธนภพนะฮะน้องกนันทพานกดโดมนะเฟยพัดสาธิตนารีนะครับผมชอบจังเลยสายป่านปิญญาพลอยพัดหลักๆเป็นตัวละครแค่นี้พวกแขกรับเชิญเขายังไม่เปิดเผยเลยนะฮะก็คือมาแต่ละตอนคือไม่ได้บอกเลยครับว่าใครจะมาอะไรอย่างเงี้ยพี่หนุ่มเป็นคนกำกับนะครับอัธพรทีมาก่อนเฮ้ยเด็กเหี้ยพวกนี้นี่พวกมึงเอามือโสโปรกออกไปจากรถกูเลยนะเว้ยถ้าว่ามึงอยากได้อ่ะมึงก็ให้แม่มึงซื้อให้ดิไปจิ๊บมึงเงียบไปเลยมึงไปดูนู่นนะคนเหี้ยอะไรมาทุกวันสั่งกาแฟไม่เคยได้โดมจิ๊บเดี๋ยวขึ้นไปหาลุงข้างบนหน่อยนะลุงมีเรื่องจะคุยด้วยตั้งแต่พรุ่งนี้เนี่ยเราสองคนเนี่ยไม่ต้องมาทำงานที่ร้านแล้วนะทำไมอะครับลุงพอดีลุงมีปัญหาที่ต่างจังหวัดคงจะต้องอยู่ยาวแล้วอย่างร้านเนี่ยมันก็ไม่ได้มีกำไรเท่าไหร่แม่งเฮ้ยดูเรื่องนี้ดูการแสดงก็คุ้มแล้วอะพูดเลยไม่ลองชิมกาแฟสักหน่อยเหรอครับแก้วนี้ผมตั้งใจทำมากแล้วนี่อาจจะเป็นแก้วสุดท้ายที่ผมจะได้ทำผมอยากเลี้ยงตอบแทนคุณนะครับแล้วหลังจากนี้จะไปทำอะไรต่อมาทำงานกับฉันสิฉันเปิดพิพิธภัณฑ์อยู่ไม่ไกลจากตรงเนี้ยพิพิธภัณฑ์นะครับผมว่าผมไม่เหมาะกับที่นี่อ่ะผมนึกภาพตัวเองไม่ออกนายคิดไม่ถึงหรอกว่าคนเราสามารถทำอะไรได้บ้างจิ๊บทำอะไรอ่ะกูหุบปากไปแต่นี่มันเงินลุงนะช่างแม่งอยู่วะไม่ได้ลุงเขามีบุญคุณกับมึงมากเอาคืนไปเลยมึงคุณเหี้ยอะไรของมึงมันจะไล่มึงกูออกอยู่เนี่ยกูบอกให้เอาคืนไงออกไปเลยจิ๊บกูไม่ให้มึงไล่กูออกแล้วกูจะเอาอะไรแดกให้จิ๊บหยุดมึงก็ต้องใช้เลยใช่ไหมบอกให้หยุดไล่กูอีกแล้วหยุดมึงเลิกเอาดิโอ้ยเหี้ยมึงคุณช่วยด้วยจิ๊บไอ้โดนอย่าปีหน้ามึงจับมันน้องพี่ให้เฮ้ยจริงเหรอพี่เอาไปเถอะไปดินี่เถอะหวานอ่ะไปลูกไอ้เหี้ยรถกูเหี้ยโดม
ลุงลุงโอ้ลุงโอ้ลุงไหวไหมอะไปโรงพยาบาลกันโอ้ย ไม่เป็นไรขอบใจโดม มีเรื่องจะคุยด้วยหลอนมากที่พักเนี้ยเดิมค้างก็เช่ามาหลายเดือนแล้วนะถ้าไม่มีเงินจ่ายอาทิตย์นี้ก็ย้ายออกไปซะเห็นในโดมห้อง612ป่ะเชียร์นี่ถามไม่ตอบไอ้โดมเฮ้ยหยุดด้วยเฮ้ยไอ้โดมไอ้โดมหยุดด้วยมึงไปหยุดดิเฮ้ยหยุดหยุดด้วยโดมหยุดว่าหยุดว่าตายลูกกูบอกมึงแล้วใช่ป่ะอย่าให้กูจับตัวมึงได้อ่ะอย่าบอกนะอย่าบอกนะว่าอบพิกทาคุณมาใช้ด้วยเจอกันอีกแล้วนะเฮ้ยมึงไม่เกี่ยวมึงหลบไปใจเย็นหน้าเย็นเฮียอะไรของมึงก็บอกว่าใจเย็นไงเฮ้ยอะไรของมึงวะโอ้ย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 ต่อเท่ปกป้องคนได้สุดยอดมึงลุมแม่งเลยนี่เชี่ยอย่างเงี้ยเฮ้ยหายไปไหนแล้ววะเชี่ยเฮ้ยเฮ้ยใครเก็บนามบัตรไปได้คุณคทาฉันชื่อคทาจำฉันได้ไหม
คุณ คาถาฉันชื่อคาถาจำฉันได้ไหม จำได้สิ คุณคือลูกค้าที่มาที่ร้านใช่ไหมครับ คุณจะไปไหนอะ เข้าไปข้างในก่อนสิ เหมือนอยากให้จำเป็นเรื่องอื่นอะไม่ได้อยากให้จำแล้วเป็นลูกค้าที่ร้าน เดี๋ กา ยว แฟ ฝากดูเขาด้วยถ้าจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้า ครับ คุณโดมใช่ไหมครับ ไม่ต้องเรียกคุณก็ได้นะครับ ครับคุณโดม ยินดีต้อนรับสู่พิพิธภัณฑ์ปฏิการครับ ผมไตรภพครับ ตามผมมาครับ ไตรภพตัวที่นึกออกคือเนื้อคู่ประตูถัดไป คุณป้าไตรภพ โอ๊ย ก็คือน้องสาว เป็นไรหรือเปล่า สื่อสารของอาถรรพ์ได้อยู่ที่พักแล้ว เปล่าครับ ที่นี่เป็นพิพิธภัณฑ์ที่เปิดหลังช่วงพระอาทิตย์ตก จนถึงกระทั่งตี 2แต่ว่าไม่ได้เปิดสำหรับทุกคนนะครับ เฉพาะคนที่ถูกรับเลือกเท่านั้น ถึงจะเข้ามาที่นี่ได้ ที่นี่เก็บรวบรวมตั้งแต่วัตถุธรรมดาไปจนถึงสิ่งของอาถรรพ์จากทั่วทุกมุมโลก ไม่จำกัดหมวดหมู่ตายตัว แต่ว่าจะเป็นของที่มีเรื่องราวน่าสนใจ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยถูกเก็บรวบรวมมาตลอดช่วงชีวิตของคุณคาถาครับ คนเมื่อกี้เขาเป็นใครล่ะครับ คุณคาถาล่ะครับ คุณคาถาเป็นเจ้าของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ครับ ของทุกชิ้นที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ คุณคาถาใช้เวลาทั้งชีวิตในการเก็บรวบรวม ตั้งใจที่จะนำมาจัดแสดงในสถานที่แห่งนี้ครับ ทั้งชีวิตเขากี่พันปี ทั้งชี เนี่ย วิตเลยเหรอครับ ครับ ทั้งชีวิต ถ้าเก็บรวบรวมของทั้งหมดนี่ คุณคาถาเขามีอายุเท่าไหร่ล่ะครับ ตามผมมาครับ ดูมีการกินมันฝรั่ง หน้าที่หลักของคุณโดม คือการดูแลความเรียบร้อยของสิ่งของที่อยู่ที่นี่นะครับ ข้อห้ามข้อเดียวของการที่คุณมาอยู่ที่นี่ก็คือ ห้ามเข้าไปที่โซน คุณหมายถึง 16 ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มงานได้เลยครับ ผมยังไม่ได้บอกเลยว่าจะรับ แล้วจะรับไหมครับ เฮ้ย ขอโทษ ตกใจเหรอ เราไม่ใช่ผีนะ เป็นพนักงานใหม่เหรอ
เป็นไง ใส่ได้ไหม พอดีครับ คุณ เราก็เป็นพนักงานที่นี่เหมือนกัน เธอเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ เปล่าครับ คุณทำงานที่นี่มานานแล้วเหรอครับ นาน ก็นานแล้วแหละ นานพอที่จะได้เห็น หรือว่าได้ยินอะไรแปลก แปลกแบบไหนอะครับ ๆ นายไม่กลัวผีใช่ไหม ที่นี่มีผีด้วยเหรอ มีสิ มากกว่าผีก็มีนะ พวกมันมีเรื่องเล่าเป็นของตัวเอง แต่เรื่องที่เราชอบที่สุดก็คงจะเป็น เจ้าสาวชุดแดง นี่โซน16ไม่ใช่เหรอหนูอะแล้วหนูทำไมเขาบอกห้ามเข้าอยู่โอ้ยพูดไม่ฟังคอนเจอริงสถานที่เก็บแอนนาเบล ไตรภพไม่ได้บอกหรอกว่าห้ามเข้ามาที่นี่ บอกครับ แต่ผมได้ยินเสียงอะไรบางอย่างก็เลยเข้ามาที่นี่ครับ เอาเลยน้องปุณมาแล้วน้องปุณนาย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 ตื่นสินายเจ้าสาวอมตะคุณคุณโดมครับคุณโดมตื่นครับ เจ้าสาวชุดแดงต้องเป็นน้ำตาลพินาลีแน่เลยอะหน้าเหมือนมาก เกิดอะไรขึ้นครับ แก้ระบบไฟก่อน ครับ Security breach. All systems down. นาย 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 น
คุณโดมครับ คุณโดมตื่นครับ คุณโดมครับ คุณโดมตื่นครับ เป็นเรื่องที่แฟนตาซีมากเหมือนดูซีรีส์เก่าเห็นใครอ่ะคุณโดมครับ คุณเกิดอะไรขึ้นน่ะ เจ้าสาวจุดแดงเธอออกจากโซน16ครับ อะไรโดนไว้ปิ้นออกมาจากพิมพ์ดีดหรอนี่นายทำอะไรลงไป นายได้ทำอะไรกับ ก่อนคุณได้ยินเสียงอะไรไหมเนี่ย เสียงอะไร ฟังดีๆดิ เสียงพิมพ์ดีดโอ้ย พิมพ์ดีดเวรไหนแล้วกระจกที่ครอบหายไปไหนอ่ะพิมพ์ทุกเรื่องใน นี่เครื่องบ้านนี่มันทำงานอย่างนี้เองเหรอ คุณว่าไงนะ ฉันรู้แล้วว่าไอ้เครื่องเนี้ยมันควบคุมเหตุการณ์ทั้งหมดอยู่ ก็คือมันกำหนดเหตุการณ์ แล้วคุณจะทำอะไร ต่อไปเรื่อยๆใน ก็พิมพ์ตอนจบไง โอ้คุณลีฐานนัดของเราคือคนพิมพ์เหรอคุณเป็นนักเขียนนิยายเหรอจ๊ะโอ้ยเดี๋ยวส่งต้นฉบับไม่ทัน คุณคือใคร อย่าเพิ่งกวนฉันกำลังคิดตอนจบของเรื่องอยู่ เมื่อกี้มันกำลังจะมาแล้วอะ ตอนจบเรื่องอะไรอ่ะ แป๊บนึงโอ้ยแม่งเฮ้ย คุณงั้นใจเย็นก่อนนะ งั้นเล่าให้ผมฟัง เดี๋ยวผมช่วยคิด ยังไงจะช่วยอะไรได้ 2 หัวดีกว่าหัวเดียวอะ มันเป็นเรื่องของหญิงสาวสวยคนหนึ่ง เธอใฝ่ฝันที่จะได้สวมชุดเจ้าสาวมาตลอดชีวิต เธอกำลังจะได้แต่งงานทว่าเจ้าบ่าวได้ตายไปเสียก่อน เธอติดอยู่ในบ่วงอารมณ์ สับสน ไม่สามารถหาคำตอบได้
ว่าชีวิตเธอต้องการอะไร เธอเป็นผู้หญิงที่น่าสงสาร ตลอดชีวิตของเธอ เธอต้องการที่จะแต่งงานกับชายหนุ่มที่เธอรัก แต่พอเธอทำบางสิ่งบางอย่างผิดพลาดไป เขาได้ตาย เหตุการณ์นั้นทำให้เธอจมอยู่ความรู้สึกผิด เศร้า เสียใจ ความรู้สึกผิดเหล่านั้นทำให้เจ้าสาวคนนั้น เขากลายเป็นผีทั้งที่ยังไม่ตายด้วยซ้ำ เจ้าสาวชุดแดงจริงๆด้วย แต่ไม่รู้ว่าคุณรู้ไหมว่าเจ้าสาวคนนั้นกำลังเจ็บปวดอยู่จริงๆ ฉันทำให้เธอเป็นแบบนี้เหรอ ใบหน้าของเธอเวลาสั้นช่างงดงามจริง ในที่สุดฉันก็สร้างสิ่งที่มันสมบูรณ์แบบได้แล้ว ฉันนึกตอนจบออกแล้ว หยุด อย่าไปยุ่งกับบทของฉัน โดม คำว่าจบบริบูรณ์บอกฉันดิ นายพิมพ์ตอนจบว่ายังไงผมไม่ได้คู่กับเจ้าสาว
นี่ไม่เคยรู้เลยเหรอ ไม่เลย แค่รู้สึกผูกพันบางอย่างกับชุดนี้เฉยๆ งั้นก็พักผ่อนเถอะ เธอชื่ออะไรนะ ทำไมฉันจำชื่อเธอไม่ได้ ผมก็เหมือนจะจำไม่ได้เหมือนกันครับ นี่แปลว่า พลังของเครื่องพิมพ์ดีดน่าจะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างสินะ เธออยากชื่ออะไร ตอนนี้เธอเป็นอิสระแล้ว อยากให้ฉันเรียกเธอว่าอะไร เธอก็เลือกเองได้เลย จูน ฉันชื่อจูน คุณพิมพ์ตอนจบว่าอะไรอะ ฉันก็แค่พิมพ์สิ่งที่ฉันคิดว่ามันแฮปปี้เอนดิ้งอะ ยังไงอ๋อ ก็แบบว่าในที่สุด เธอก็เจอสิ่งที่ตามหามานานอิสระจากอดีต นี่นายทำอะไรลงไป ก่อนหน้านี้ที่นี่ไม่เคยมีเหตุการณ์ร้ายแรงแบบนี้เกิดขึ้น นายเข้ามาแค่วันเดียวทุกอย่างวินาศสันตโลไปหมด นายเป็นใครกันแน่ ผมก็แค่ ของหลุดร่วมหมดแล้วส่วนใหญ่ฉันว่า ผมด้วยครับ ใครอ่ะขโมยอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวมึงเก็บห้องนี้นะ ส่วนพวกมึง2 คนอ่ะ ตามกูมา อ๋อไอ้แก๊งนั่นแหละเด็กเวร อย่า แล้วจะไปปล่อยห้องโซน 16โอเคมันเชื่อมเรื่องอะไรอันธิกาแน่เลยอ่ะที่อยู่ในขุดที่อยู่ในร้านตอตะโกเนี่ยคุณไปหยุด
นี่มันแสบจริงๆเว้ยขอบใจมึงมากนะเว้ยถ้าไม่ได้มึงเนี่ยกูคงไม่ได้มาปล้นที่นี่หรอกดมเรื่องนี้นายต้องรับผิดชอบโซน16ขายทุกชิ้นฉันก็นึกว่าน้องเป็นคนปล่อยไม่ใช่พวกนี้นี่เองเฮ้ยแนะนำ2 คนที่ออกมาใน EP นี้เนาะคือลีกับอู๋ส่วนใหญ่ที่หายไปจะเป็นของที่อยู่ในโซน 16 ทั้งหมดเลยครับผมเช็คแล้วแทบจะไม่มีของที่อยู่ในโซนอื่นๆที่หายไปเลยครับผมแค่คิดว่าผมเป็นต้นเหตุที่ทำให้พิพิธภัณฑ์ถูกปล้นซื่อความผิดของนายครั้งนี้คือการที่นายไม่รักษาของที่ฉันเคยให้ไว้ตอนที่ฉันเจอนายครั้งแรกฉันก็รู้สึกได้เลยว่านายไม่ใช่คนธรรมดามีใครเห็นมีดเล่มนี้บ้างกูหาทั้งคืนละเฮ้ยเจอแล้วเฮ้ยเพชรไม่มาช้าจังวะผมจะไปเอาทุกอย่างคืนถ้าคุณกระทากับคุณไก่พบกลับมาฝากบอกเขาด้วยว่าผมรับผิดชอบแล้วนั่นคุณโดมครับน่าดูสนุกเปิดมา EP 1ก็แบบว่าโอ้ยลุ้นแล้วว่าตื่นเต้นมีความพิศวงอยู่เยอะนะครับผมทีนี้เนี่ยถ้าเห็นจาก EP 1เนี่ยเราคงจะเห็นแล้วว่าน้องกันเนี่ยในบทของโดมเนี่ยเขาถูกว่าเชิญไปเนาะเพราะว่าเขาตกงานเนาะจากร้านกาแฟซึ่งตกงานเพราะกับจิ๊บนะครับผมซึ่งจิ๊บในเรื่องเนี่ยคือเล่นโดยอู๋เนาะซึ่งจิ๊บเนี่ยคือผมเป็นเด็กเร็วๆคนนึงคือแบบว่าไปขู่กระทืบเจ้าของร้านนะครับผมก่อนที่แบบว่าเขาไล่ออกก็คือไปกระทืบเจ้าของร้านเสร็จแล้วไอ้เนาะตัวของโดมเนี่ยเขาอุตส่าห์เอาเหมือนกับแกล้งเพื่อจะถ่วงเวลาใช่ไหมก็เอากุญแจรถไปให้กับพวกเด็กพวกนั้นแล้วเด็กแว้นแถวนั้นแล้วก็เอาเด็กนักเรียนแถวนั้นแล้วก็เอามอเตอร์ไซค์ของตัวของจิ๊บไปจิ๊บก็เลยแค้นแล้วก็กลับมาล้างแค้นตัวโดมเนาะโดมก็วิ่งหนีหัวซุกหัวซุนมาซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยโดมเขาก็เจอคาทาเป็นคนที่ไปกินกาแฟที่ร้านทุกวันนะครับผมเสร็จแล้วเนี่ยตัวของคาทาเองเนี่ยก็เหมือนกับให้นามบัตรไว้ว่าถ้าคุณตกงานก็มาทำงานกับฉันที่ตัวของ Midnight Museum นะครับผมก็คือตัวพิพิธภัณฑ์รัตติการนะครับผมตอนกลางคืนซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ให้เป็นการนำบัตรไว้ซึ่งมีแผนที่เดินทางไปอะไรเงี้ยจังหวะนั้นเนี่ยตัวโดมก็ลังเลอยู่ว่าจะไปดีไม่ไปดีนะซึ่งเราจะเห็นแล้วว่าตัวโดมมีพลังอะไรบางอย่างนะครับผมซึ่งสามารถจะลิงก์หรือสื่อได้กับของอาถรรพ์ต่างๆเพราะว่าตอนที่เขาอยู่ในห้องนอนของเขาเนี่ยตอนที่เขาได้ยินเสียงเหมือนกับว่าห้องข้างๆเหมือนกับว่าอาจจะดูหนังโป๊อะไรอย่างเงี้ยมั้งแล้วก็เหมือนกับอยู่ดีเขาก็ได้ยินเสียงอีกเสียงซึ่งแทรกมาระหว่างที่ห้องนั้นเขากำลังสวดมนต์คาถาอะไรบางอย่างอยู่ซึ่งเขาก็สงสัยแล้วก็เข้าไปดูซึ่งการที่เขาได้ยินเสียงคาถาเนี่ยแสดงว่าเขาน่าจะเชื่อมกับพวกของอาถรรพ์ต่างๆได้ตัวนี้ก็คือเรื่องมาปล่อยเมสเซจบางอย่างไว้แล้วว่าจริงๆแล้วตัวของโดมมีพลังพิเศษแบบนี้อยู่นะครับผมเสร็จแล้วเนี่ยโดมเองก็วิ่งหนีหัวซุกหัวซุนมาหนีจากตัวของอูมาหนีจากตัวของจิ๊บมากับเพื่อนๆนะฮะเพื่อนๆก็จะมีแก๊งของเขานะครับผมก็จะมี2คนแหละตอนนั้นนะครับผมก็คือเจกับ AJ นะครับผมแล้วก็หนีด้วยกันมาพอหนีด้วยกันมาเสร็จแล้วเนี่ยเพลินว่าก็หนีไม่รอดได้มาเจอกับตัวของคาถาไปซบอกพอดีปึ๊กซบอกคาถาเสร็จคาถาก็คือเข้ามาช่วยไว้แล้วก็ต่อสู้ไว้แล้วก็หนีมาได้นะครับผมพอหนีมาได้เนี่ยก็ดันทำนามบัตรตกไว้
ก็เลยเป็นเหตุให้ตัวของจิ๊บเนี่ยมันเอาไอ้นามบัตรเนี่ยตามมาถึงพิพิธภัณฑ์ได้แต่ก่อนระหว่างนั้นเนี่ยตัวของโดมเองก็มาอยู่ที่พิพิธภัณฑ์นะครับผมแล้วก็ได้มาทำงานที่นี่นะครับผมตามคำขอร้องของตัวของคาทาแล้วก็มีคนไตรภพเป็นคนคอยดูแลนะครับผมเป็นโคชชิ่งให้แล้วระหว่างที่เขาเปลี่ยนชุดอยู่นั้นเขาก็เจอผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาที่ทำงานที่นี่อยู่แล้วซึ่งตอนนั้นยังไม่ยอมแนะนำตัวว่าเป็นใครแล้วเขาก็บอกว่าที่นี่มีอาถรรพ์นะครับผมแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาผูกพันกับชุดเจ้าสาวเหลือเกินนะฮะเจ้าสาวชุดแดงเหลือเกินอะไรเงี้ยเรื่องราวของสตอรี่นี่เหลือเกินซึ่งไอชุดเจ้าสาวตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในของอาถรรพ์ที่เป็นแบบน่าจะเป็นของอาถรรพ์ที่ร้ายกาจมากๆแหละในโซนที่16นะครับผมซึ่งเรื่องพยายามจะบอกว่าอย่าไปยุ่งกับโซนที่16เข้าใจว่าโซนที่16เนี่ยจะเป็นโซนที่เก็บของอาถรรพ์ที่มีอำนาจเยอะๆนะครับผมอยู่ในโซนที่16ไว้ทั้งหมดอะไรเงี้ยซึ่งน่าจะเป็นของอาถรรพ์ร้ายแรงแบบคำพูดง่ายๆคือถ้าแบบมีเลเวล 1-5 เนี่ยเลเวลอันตรายสุดเนี่ยคืออยู่ในโซนที่16นะครับผมก็มีประมาณ10 ชิ้นมั้งซึ่งไอ้ก่อนหน้าเนี่ยตอนเปิดเรื่องมามีคนแบกไอ้ตัวแบบว่าเพิ่มพิมพ์ดีดมาให้กับคาทาแล้วให้คาทาเก็บไว้ซึ่งเครื่องพิมพ์ดีดตัวนี้ก็น่าจะไม่เบาเหมือนกันแหละก็เลยต้องเก็บไว้ที่โซนที่16นะครับผมซึ่งทีนี้เนี่ยตอนที่เจ้าสาวตัวของน้ำตาลเนี่ยคุยกับตัวโดมอยู่เนี่ยน้ำตาลเขาก็พูดถึงเรื่องเจ้าสาวชุดแดงเนาะแล้วก็ตัดมาที่โดมเข้ามาที่แอบเข้ามาในโซนที่16ครั้งที่โดนห้ามไว้ซึ่งโดมเหมือนได้ยินเสียงอะไรบางอย่างในโซนนี้ก็เลยเข้ามาดูนะครับผมสุดท้ายเนี่ยน่าจะเป็นเพราะโดมเขาสามารถที่จะลิงก์กับพวกของอาถรรพ์ได้ก็เลยเดินเข้ามาในโซนนี้พอเดินมาในโซนนี้ปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือตัวเขาก็ไปเชื่อมกับของในโซนนี้ระหว่างที่คาทามาหาเขาอย่างเงี้ยพอเชื่อมเสร็จไม่พอเนี่ยมันกลายว่าเป็นการไปปลดปล่อยอะไรบางอย่างออกมาน่าจะเป็นการไปปลดปล่อยตัวเครื่องพิมพ์ดีดออกมานะครับผมซึ่งไอตัวเครื่องพิมพ์ดีดเจ้าปัญหาตัวนี้แหละที่แซนโดยลีฐานะเนี่ยเขาก็มาในบทของการที่เหมือนเป็นวิญญาณที่เกาะอยู่กับเครื่องพิมพ์ดีดนี้แล้วก็พิมพ์ดีดซึ่งการพิมพ์ดีดของเขาเนี่ยสามารถจะกำหนดเรื่องราวสตอรี่ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้ได้ทั้งหมดอะไรเงี้ยซึ่งโหก็เป็นของที่อาถรรพ์น่ากลัวอยู่เนาะเพราะว่าสามารถจะกำหนดเรื่องราวทั้งหมดได้เลยให้เป็นไปเหมือนกับเขียนบทนิยายเลยอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนกับเขียนบทนิยายให้ตัวเจ้าสาวชุดแดงหลุดออกมามันก็เลยเป็นการไปดึงตัวของเจ้าสาวชุดแดงออกมาแล้วก็มาอาละวาดในพิพิธภัณฑ์นะครับผมกลายเป็นว่าตัวของคาทาเองต้องไปสู้กับเจ้าสาวชุดแดงอยู่ซึ่งโดมพยายามจะหยุดขัดขวางตัวของลีธานัทเนาะไอตัวเครื่องพิมพ์ดีดนี้แล้วก็ได้รู้กลไกของมันว่าจริงๆแล้วมันต้องพิมพ์ตอนจบให้ได้ก่อนเนี่ยเราพยายามหาทางที่จะเขียนตอนจบให้ได้สุดท้ายเนี่ยคนที่เขียนตอนจบได้คือคาทานะครับแล้วก็ให้มันจบแบบแฮปปี้เอนดิ้งโดยการที่บอกว่าเจ้าสาวชุดแดงได้เจอใครสักคนหนึ่งนะที่ตามหามานานก็เป็นการเหมือนปลดปล่อยวิญญาณของตัวลีออกไปด้วยเพราะว่าเข้าใจว่าไอตัวลีฐานะมันแต่งนิยายไม่จบมาตั้งนานแล้วมันก็แต่งไปเรื่อยๆของมันถูกปะพอวิญญาณมันได้แต่งจบแฮปปี้เอนดิ้งตัววิญญาณมันก็ออกไปจากของอาถรรพ์ชิ้นนี้ก็คือออกไปจากเครื่องพิมพ์ดีดนี้ถ้าเกิดเครื่องพิมพ์ดีดเนี่ยก็น่าจะแบบสามารถที่จะล้างอาถรรพ์ได้เรียบร้อยล้างวิญญาณที่สิงอยู่ในเครื่องพิมพ์ดีดเรียบร้อยแล้วเช่นกันนะครับเจ้าสาวชุดแดงเนี่ยตัวของเจ้าสาวเองเนี่ยคิดว่าตั้งแต่ตอนที่ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยน่าจะเป็นการที่กักพลังของเจ้าสาวชุดแดงเอาไว้ไปอยู่รูปร่างของคนเนาะเพราะบอกว่าเป็นเจ้าสาวที่แบบอยู่กับความเศร้าจนกลายเป็นผีโดยที่ไม่รู้ตัวถูกไหมครับแล้วคิดว่าการที่ไปกักพลังของเจ้าสาวชุดแดงไว้ได้เนี่ยก็ทำให้เจ้าสาวชุดแดงเปลี่ยนจากผีในกลายเป็นรูปร่างของคนในรูปของแบบของคนที่ชื่อว่าของน้ำตาลและให้มาทำงานในพิพิธภัณฑ์เหมือนกันแต่พอเรื่องราวของพิมพ์ดีมันถูกเปลี่ยนไปเนี่ยมันกลายว่าเรื่องราวของตัวของเจ้าสาวชุดแดงก็ถูกเปลี่ยนไปด้วยมันกลายเป็นว่าตัวของคาทาเองกับตัวของไตรภพก็ลืมเจ้าสาวชุดแดงไปว่าจริงๆเราชื่อว่าอะไรแล้วก็ลืมไปว่าเจอกันได้ยังไงมาที่นี่ยังไงก็เลยคิดว่าเลยต้องให้มีการตั้งชื่อใหม่ขึ้นมาตัวเจ้าสาวชุดแดงก็เลยเรียกตัวเองว่าจูนนะครับผมคิดชื่อตัวเองขึ้นมาได้และคิดว่าอาถรรพ์ของเจ้าสาวชุดแดงก็หมดแล้วเหมือนกันเพราะว่าอะไรเพราะว่าการที่ไปไอตัวเครื่องพิมพ์ดีดเนี่ยมันไปพิมพ์ดีดเรื่องราวเรื่องใหม่เนี่ยมันทำให้ตอนจบมันเปลี่ยนไปแล้วก็บอกว่าเจ้าสาวจะได้เจอกับใครบางคนที่ตามหามานานซึ่งก่อนหน้านี้เขาผิดหวังกับความรักมาพอเขาได้เจอใครบางคนที่ตามหามานานอาถรรพ์เขาก็จบถูกปะพออาถรรพ์เขาจบปุ๊บเขาก็กลับมาเป็นอยู่รูปร่างของคนเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยทำให้การที่เขาก็เลยกลับมาอยู่รูปร่างของจูนซึ่งคงไม่เป็นผีอีกแล้วก็กลายว่าสองของอาถรรพ์ก็ได้เคลียร์ในเวลาเดียวกันพร้อมๆกันทีนี้เนี่ยตัวของโดมเนี่ยตัวคาทาก็เริ่มสงสัยว่าโดมเนี่ยเป็นใครสักคนหนึ่งที่มาถึงมีพลังพิเศษอะไรแบบนี้ซึ่งตัวน้ำตาลเองหรือตัวของจูนเนี่ยก็จับพลังนั้นได้เหมือนกันนะว่าเขามีคนที่เขาสามารถจะเชื่อมพลังอะไรบางอย่างได้ซึ่งเราเห็นในตัวอย่างตอนต่อไปว่าเขาสามารถจะเชื่อมจิตไปหาของอาถรรพ์ที่หลุดออกไปได้ว่าตอนนี้ของอาถรรพ์ชิ้นนั้นอยู่ที่ไหนตอนแรกเข้าใจว่าจากเทเลอร์โดนเป็นคนปลดปล่อยของอาหารทั้ง16ชิ้นออกไปซะอีกนะครับผมแต่จริงๆไม่ใช่คนที่ปลดปล่อยก็คือแก๊งของไอจิ๊บนั่นเองนะครับผมที่พาเพื่อนมาขโมยของเลยได้ขโมยจากโซนที่16ด้วยเนาะขโมยโซนไหนไม่ขโมยแต่ขโมยโซน16แล้วไอโซน16ไอตรงที่อยู่ตรงกลางคือแบบกับว่าคนที่เหมือนโดนเผาเป็นตอตะโกอยู่ในตู้กระจกมันก็ยังขโมยไปเนาะเอาเข้าสิเป็นเราจะกล้าขโมยไหมเนี่ยเหมือนกับเป็นโครงกระดูกแบบนี้จะขโมยไหมก็จะขโมยไปก็งงมากหรือจริงๆเขาไม่ได้ขโมยวะแต่เขาทุบกระจกแตกแล้ว
ไอโครงกระดูกตัวนี้ก็หายออกไปเองหลุดออกไปเพราะเข้าใจว่าไอโครงกระดูกที่เป็นตอตะโกตัวนี้น่าจะเป็นพี่สายป่านนะครับผมน่าจะบทของอันติกาเพราะตาแดงเหมือนกันแล้วก็เป็นที่ทำให้ตัวของโดมสามารถแบบโดนกระตุ้นพลังออกมาด้วยก็คือส่วนหนึ่งก็มาจากเพราะไอวิญญาณอยู่ในไอตัวในตู้กระจกนี่แหละไอตัวโครงกระดูกนั่นแหละเพราะว่ามันตาแดงก่อนถูกป่ะแล้วมันก็ส่งพลังมาที่ตัวโดมเชื่อมจิตกันแล้วทำให้โดมเหมือนกับแบบเกือบจะเป็นปุลแล้วอะไรเงี้ยเหมือนกับโดนดึงพลังไปใช้อะไรเงี้ยก็มีสิทธิ์ได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยโดมก็ถูกเชื่อมพลังโดยไม่รู้ตัวจากอาถรรพ์ที่แรงกว่านั่นก็คือตัวของโครงกระดูกนี้ซึ่งยังเชื่ออยู่นะว่าเป็นโครงกระดูกเนี่ยเป็นอันติกาก็คือตัวละครของสายป่านนั่นเองเพราะว่าตอนที่คาถาเดินเข้ามาเนี่ยแล้วตู้กระจกถูกทุบเนี่ยเขาก็เห็นภาพในอดีตที่คนนึงกำลังโดนเผาอยู่ก็คิดว่าน่าจะเป็นไปได้ว่าคนนี้คืออันติกานะครับผมแล้วก็มีความแค้นกับตัวของคาถามากๆก็คงจะกลับมาล้างแค้นหรืออะไรบางอย่างแหละคิดว่านะทีนี้เนี่ยคาถากับตัวโดมเนี่ยความรู้สึกคือคาถาเขาเหมือนเขามีประโยชน์หนึ่งตอนที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์นะว่าเธอจำฉันได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่าจริงๆแล้ว2คนมันน่าจะมีความเชื่อมโยงถึงกันอะไรบางอย่างหรือเปล่านะครับผมที่เรื่องยังไม่ได้เล่ารู้สึกว่าเขาได้มีความสัมพันธ์อะไรบางอย่างในอดีตชาติหรือว่าในชาติภพก่อนเลยแบบเนี้ยที่ทั้ง2คนรู้จักกันแล้วเขากำลังตามหาคนนี้มาตลอดการที่เขาบอกว่าเขาเก็บของสะสมจากทั่วโลกเนี่ยคิดว่าอายุของตัวคาถาไม่ธรรมดาแน่นอนน่าจะอยู่มาหลายพันปีคิดถึงแบบสไตล์ซีรีส์เกาหลีพวกโฮเทลเดลูน่าที่นางเอกเป็นแบบเจ้าของโรงแรมถูกป่ะแล้วก็น่าจะอยู่มาหลายพันปีแล้วแหละตั้งแต่อดีตจนถึงโดนสาปให้ถูกกักอยู่ที่นี่หรือว่าโดนคำสาปอะไรบางอย่างให้ตัวเองต้องเป็นคนที่คอยเฝ้าของต่างๆเหล่านี้อะไรแบบเนี้ยแล้วก็ที่ตามหาโดมเนี่ยน่าจะตามหาเพราะอะไรบางอย่างหรือว่าจริงๆแล้วตามหาคนที่พลังที่จะปลดปล่อยของอาถรรพ์เหล่านี้เพื่อหากปลดปล่อยได้หมดแล้วเนี่ยตัวของคาถาก็จะไปเกิดหรือเปล่าเราไม่แน่ใจงั้นโดมคือคนที่เขากำลังตามหาอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยคนที่สามารถจะปลดปล่อยวิญญาณร้ายต่างๆออกไปจากของอาถรรพ์ได้หรือเปล่านี่พยายามจะเดาอยู่นะครับว่าเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าทีนี้ก็ต้องรอดูติดตาม EP หน้าว่าจะเป็นยังไงของอาถรรพ์ที่มันหลุดออกไป EP หน้าจะเป็นเรื่องของตัวมีดนะครับผมที่เหมือนกับเป็นงูเลื้อยอยู่ตรงใบมีดอะไรเงี้ยก็ต้องรอดูว่ามันจะเป็นยังไงของอาถรรพ์ชิ้นนี้นะครับผมแล้วเหมือนไอ้แก๊งที่ขโมยของไปมันจะตายกันหมดแหละเพราะโดนไอ้มีดตัวนี้นะฮะน่าสนใจเนาะน่าดูมากๆทีนี้ก็รอดูว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงและอีกอย่างหนึ่งที่น่าสงสัยคือตอนที่ฝันเนี่ยในฝันของตัวของโดมเนี่ยยังฝันเหมือนกับไปอยู่อีกมิติหนึ่งอยู่ในอีกโลกหนึ่งอะไรอย่างนี้ถูกไหมซึ่งไอ้โลกนั้นเนี่ยเขาได้ตื่นขึ้นมาแล้วเขาได้เจอคนหนึ่งอยู่ตรงหน้าด้วยแต่ภาพมันตัดไปซะก่อนไม่รู้ว่าคนที่เขาเห็นตรงหน้าในความฝันนั้นคือใครเพราะเขาถูกเด็กโดมให้ตื่นขึ้นมาก่อนก็ประมาณนี้ครับผมถือว่าเรื่องนี้ดูแล้วสนุกแน่นอนเพราะว่าการแสดงแต่ละคนก็คือโหแบบแต่ละคนที่หยิบมาคือการแสดงแบบเทพๆทั้งนั้นเก่งๆทั้งนั้นนะคะในวงการนี้นะครับผมสำหรับเด็กรุ่นใหม่เนาะรวมถึงแบบเรื่องราวที่เขาไล่เรียงกันมาเนี่ยเขารู้สึกว่ามันมีความน่าสงสัยน่าพิศวงมีความแฟนตาซีอยู่ในนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็มีความแบบทริลเลอร์ด้วยมีความแบบผีๆอยู่ในนั้นด้วยซึ่งเรารู้สึกว่าเป็นการเขียนบทที่น่าสนใจมากๆให้เราได้ลุ้นไปต่อกับมันว่าจะเป็นยังไงต่อได้ลุ้นว่าเขาจะเก็บของเหล่านี้ยังไงทำงานร่วมกันยังไงเป็นทีมเวิร์กยังไงแล้วเรารู้สึกว่าความสัมพันธ์ระหว่างโดมกับคาถาก็มีความเป็นเหมือนกับแบบเคมีอะไรบางอย่างเลยระหว่าง2คนนี้ที่มันเชื่อมถึงกันอยู่ไม่รู้มันเชื่อมกันในรูปแบบไหนนะความรักความผูกพันหรือสนธิสัญญาอะไรบางอย่างหรือเปล่าเราไม่แน่ใจแต่มันเหมือนกับตามหากันมานานแสนนานเหลือเกินมันหากันจนเจอก็ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงนะครับผมกับเรื่องราวตอนนี้โอเคอยากจะชมการแสดงนะน้องกันตอนนี้เหมือนกับโดนของเข้าแบบเล่นได้เลิศมากชอบโอเคประมาณนี้ครับผมกับ EP 1นะครับถือว่าเป็นการเปิดได้สวยงามนะครับผมรู้สึกว่าก็ถือว่าฮุกเร็วดีแล้วก็มีหลายๆอย่างที่น่าสนใจนะครับผมแม้จะมีความงงๆอยู่บ้างนะแต่คิดว่าเป็นความงงที่ถ้าเราไปคิดต่อน่าจะคิดออกมาได้แบบที่พี่คิดนี่แหละประมาณนี้แหละโอเคเดี๋ยวไว้ดูกันต่อในตอนที่2แล้วกันนะครับผมวันนี้ตอนที่1ประมาณนี้ก่อนนะครับผมขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับติดตามได้4ช่องทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ตอนที่2ครับผมในวันพรุ่งนี้วันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย